เราชื่อแมวน้ำเรารู้ตัวว่าเราคือตัวปัญหาอย่าไปยุ่งกับปี๊บของหนูนะเราเอาปี๊บคลุมหัวเราขังตัวอยู่แต่ในบ้านเราไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเพราะอะไรหรอหน้าตาเธอเป็นแบบนี้แล้วยังมากล้าขอฉันเป็นแฟนอีกเหรอเพราะเธอมันหน้าตาปลักบอกให้กลับไปนะหลังจากนั้นเราก็ไม่ไปโรงเรียนอีกไม่ให้ใครเห็นหน้าไม่กล้าแม้จะส่องกระจกด้วยซ้ำและนี่แหละคือที่มาของเราเป็ดหัวปี๊ดไม่อยากจะพูดว่ารักใครเธอรู้สึกทำอะไรกันน่ะนี่เธอสองคนคบกันแล้วเหรอไม่ใช่ซะหน่อยอ๋อช้อนไม่ต้องพูดเพื่อใจอยากให้เธอโอ๊ะเมื่อกี้ทำไรอ่ะของฉันไม่อยากจะพูดว่ารักใครเธอตอนแรกฉันก็หมั่นไส้อยากแกล้งแมวน้ำแต่ตอนเนี้ยฉันอยากดูแลเขาอะแต่แมวน้ำมีฉันดูแลแล้วเว้ยมันก็แล้วแต่แล้วแหละว่าใครจะดูแลได้ดีกว่ากัน